สวัสดีท่านผู้ชมนะคะยินดีต้อนรับกลับสู่ Ideal Group Channel อย่างเช่นเคยค่ะวันนี้ติ้วนะคะจะมาพูดเรื่องของสภาวะโลกร้อนค่ะสภาวะโลกร้อนนะคะเป็นคำที่เราต่างคุ้นหูกันมานานว่าพวกเราช่วยกันไม่ให้อุณหภูมิของโลกเพิ่มสูงขึ้นเกิน 1.5 องศาโดยเฉลี่ยแต่ล่าสุดทาง UN เพิ่งจะประกาศว่าเราเพิ่งจะพ้นจากสภาวะโลกร้อนเข้าสู่สภาวะโลกเดือดแทนจะเป็นอย่างไรมีความน่ากลัวแค่ไหนวันนี้เราจะไปรับชมพร้อมกันค่ะก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะปัญหาภาวะโลกร้อนดูจะเป็นเพียงปัญหาที่ดูจะไกลตัวมากเมื่อเทียบกับปัญหาโควิด -19 และวิกฤตเศรษฐกิจหลังจากโควิด -19 ที่หลายประเทศกำลังเผชิญอย่างไรก็ตามนะคะตลอดหลายปีที่ผ่านมาวิกฤตสิ่งแวดล้อมไม่เคยหายไปปัญหาที่สะสมจากการกระทำของมนุษย์ค่อยๆเพิ่มมากขึ้นและเกิดเหตุการณ์ขึ้นเร็วกว่าที่หลายฝ่ายเคยคาดการไว้ด้วยในที่นี้รวมถึงการเข้าสู่ภาวะโลกเดือดตามที่เลขาธิการสหประชาชาติหรือ UNกล่าวในที่ประชุมสหประชาชาติเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าขณะนี้ภาวะโลกร้อนสิ้นสุดลงแล้วโลกกำลังเคลื่อนเข้าสู่ศักราชใหม่ในยุคภาวะโลกเดือดแทนค่ะโดยเดือนกรกฎาคมปี 2023 ที่ผ่านมานี้นั้นนักวิทยาศาสตร์ได้ระบุว่าในช่วง 3 สัปดาห์ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโลกมีอุณหภูมิสูงขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่เริ่มมีการเก็บบันทึกข้อมูลขณะนี้อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกสูงขึ้นต่อเนื่องโดยได้รับแรงหนุนจากมลพิษและแสงแดดซึ่งกำลังทำหน้าที่ปกคลุมโลกราวกับกระจกสะท้อนความร้อนกลับมายังพื้นผิวซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้สภาพอากาศเลวร้ายถึงขีดสุดผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นได้กระจายตัวไปทุกพื้นที่บนโลกทั้งอเมริกาเหนือเอเชียแอฟริกาและยุโรปสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นฤดูร้อนที่โหดร้ายสำหรับทุกคนและอาจเรียกได้ว่านี่คือหายนะของโลกในรอบปีที่ผ่านมาหลายประเทศต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนไม่ว่าจะเป็นสหรัฐที่บริเวณตอนใต้ของประเทศมีอุณหภูมิสูงแตะ 37 องศาเซลเซียสกินเวลานานต่อกันหลายสัปดาห์เมืองฟีนิกซ์รัฐแอริโซนาอุณหภูมิสูงสุดถึง 43 องศาเซลเซียสต่อกันนาน 19 วันขณะที่จีนนะคะสร้างสถิติใหม่ทะลุ 52 องศาเซลเซียสเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาด้านกรีซอิตาลีโครเอเชียและแคนาดามีไฟป่ามากกว่า 1,000 จุดกินพื้นที่รวมทั้งสิ้น 46,000 ตารางไมล์หรือคิดเป็นพื้นที่กว่าครึ่งหนึ่งของสหราชอาณาจักรและล่าสุดที่เกาะฮาวายได้เกิดไฟป่าครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 100 ปีที่ได้สร้างความเสียหายครั้งใหญ่หลวงความร้อนที่เพิ่มสูงขึ้นยังทำให้เกิดภัยพิบัติอื่นๆตามมาอีกมากมายทำให้เกิดฝนตกรุนแรงและไม่แน่นอนนำไปสู่น้ำท่วมเฉียบพลันซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วในจีนเกาหลีใต้บราซิลและแถบตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐปีที่ผ่านมายุโรปมีผู้เสียชีวิตจากคลื่นความร้อนกว่า 60,000 รายตามรายงานของ The Independent โดยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในกลุ่มคนเปราะบางและผู้สูงอายุนักวิทยาศาสตร์ระบุว่าหลังจากนี้การเสียชีวิตจากความร้อนจะเพิ่มขึ้นอีกผู้เชี่ยวชาญและนักวิจัยสถาบันพลังงานสะอาดชี้ว่าทั้งหมดนี้คือปรากฏการณ์ที่เป็นผลสะเทือนจากการเผาไหม้ถ่านหินน้ำมันและก๊าซยักษ์ใหญ่ต้องเร่งการเปลี่ยนแปลงไปสู่การใช้พลังงานสะอาดอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ทำมาต่อเนื่องยาวนานหลายทศวรรษและผู้ผลิตรายใหญ่คือสิ่งที่ทำให้เกิดวิกฤตสภาพอากาศอย่างเลี่ยงไม่ได้จากสถิติในปี 2022 ที่ผ่านมาอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงฟอสซิลทั่วโลกมีผลกำไรเพิ่มขึ้นกว่า 2 เท่าโดยเม็ดเงินจำนวนนี้ถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานสะอาดน้อยกว่าที่ควรจะเป็นอีกค่ะนับว่าวิกฤตโลกร้อนนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะให้ความสนใจนะคะในวันนี้ติ้วต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ